Anthony Bourdain goes to a restaurant in Bangkok. He is talking to the waitress named Nokan Thai about what to eat. Part 1. เอาอะไรดีคะ ไม่รู้คุณแนะนำอะไร ผัดไทย ผัดไทยคืออะไร ผัดไทยคือเส้นผัดกับกุ้ง ไม่แน่ใจ มีอะไรอีก Questions and model answers. ใครพูดว่าเอาอะไรดี นกพูดว่าเอาอะไรดี นกแนะนำอะไร นกแนะนำผัดไทย ผัดไทยคืออะไร ผัดไทยคือเส้นผัดกับกุ้ง บูแดงแน่ใจไหม ไม่ บูแดงไม่แน่ใจ เขาถามนกว่าอะไร เขาถามว่ามีอะไรอีก Part 2. เอาอะไรดีคะ ไม่รู้คุณแนะนำอะไร แกงไก่ค่ะ แกงไก่คืออะไร แกงคือเคอรี่ใส่ชิคเก้น ไม่แน่ใจ มีอะไรอีก Questions and model answers. ใครถามว่าคุณแนะนำอะไร บูแดงถามว่าคุณแนะนำอะไร นกแนะนำอาหารอะไร นกแนะนำแกง แกงคือเส้นผัดกับกุ้งไหม ไม่ แกงไม่ใช่เส้นผัดกับกุ้ง แกงคือเคอรี่ เขาสั่งแกงไหม ไม่ เขาไม่สั่งแกง เขาถามนกว่าอะไร เขาถามว่ามีอะไรอีก Part 3. เอาอะไรดีคะ ไม่รู้คุณแนะนำอะไร ผัดกะเพราคะ ผัดกะเพราคืออะไร กะเพราคือบาซิล เอาอันนั้น แต่อย่าเผ็ดมาก Questions and model answers. นกแนะนำอาหารอะไร นกแนะนำผัดกะเพราะ บูแดงรู้ไหมว่าผัดกะเพราคืออะไร ไม่บูแดงไม่รู้ ผัดกะเพราคืออะไร กะเพราคือเบเซอร์ เขาสั่งผัดกะเพราไหม ใช่เขาสั่งผัดกะเพราะ เขาอยากให้เผ็ดมากไหม ไม่ เขาไม่อยากให้เผ็ดมาก